ต่อกันที่เรื่องพายุฝนนะคะที่เรากำลังประสบอยู่ในขณะนี้ตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนแล้วนะคะก็จะยาวไปถึงพรุ่งนี้วันหยุดวันที่ 2 พฤษภาคมด้วยนายกมีความเป็นห่วงเรื่องนี้ค่ะกำชับให้ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะช่วยกันดูแลรักษาความปลอดภัยโดยเฉพาะ 39 จังหวัดมีที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางตะวันออกและกรุงเทพนะคะเตือนให้ระมัดระวังพายุฤดูร้อนที่กรมอุตุนิยมประกาศไว้ว่าจะเกิดขึ้นในช่วง 1-2 วันนี้ได้รับรายงานด้วยว่าบางพื้นที่เสียหายแล้วจากลูกเห็บที่ตกลงมามีพายุลมแรงพัดหลังคาบ้านเรือนของประชาชนเสียหายรวมทั้งต้นไม้เสาไฟฟ้าก็หักโค่นลงมาค่ะซึ่งนายกได้กำชับฝ่ายปกครองกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและทหารในพื้นที่ให้ดูแลช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะดูแลรวมถึงมอบถุงยางชีพแล้วก็ไปช่วยซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนอย่างเต็มที่ด้วยส่วนประชาชนเองระมัดระวังด้วยค่ะไม่อยากให้ออกนอกบ้านเมื่อเกิดพายุหรือว่าให้อยู่ห่างจากต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาสิ่งก่อสร้างที่ไม่แข็งแรงนะคะค่ะนอกจากนี้ยังระบุด้วยค่ะว่าช่วงที่ฝนตกมาครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเนื่องจากว่าทำให้อากาศเนี่ยคลายร้อนไปได้เพราะก่อนหน้านี้ค่อนข้างร้อนจัดนะคะแล้วก็มีเรื่องของปัญหาน้ำไม่เพียงพอกับในเขื่อนด้วยเพราะว่าจะต้องใช้เรื่องของอุปโภคบริโภคซึ่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกด้วยนะคะว่าตอนนี้ฝนตกลงมาแต่ว่ามันเป็นที่ท้ายเขื่อนค่ะดังนั้นจึงไม่สามารถทำให้มีน้ำมากพอที่จะเติมน้ำในเขื่อนได้แต่ลักษณะอากาศที่เหมือนจะฝนตกแล้วก็มีฝนตกบางพื้นที่ตรงนี้ช่วยทำให้เกิดความชุ่มชื้นเหมาะสมที่จะขึ้นปฏิบัติการฝนหลวงได้ดังนั้นท่านนายกรัฐมนตรีนะคะมีการสั่งการให้หน่วยปฏิบัติฝนหลวงทั่วประเทศทำฝนหลวงที่พื้นที่เหนือเขื่อนค่ะเพื่อให้มีฝนตกเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนในเขื่อนเพื่อเป็นน้ำดิบผลิตน้ำประปาแล้วก็จัดสรรเพื่อการอุปโภคตรงนี้เพื่อจะคลี่คลายปัญหาการขาดแคลนน้ำแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนด้วยค่ะหลายพื้นที่รอคอยฝนหลวงอยู่นะคะเพราะว่าต้องทำการเกษตรด้วยน้ำก็ไม่เพียงพอนะคะกับภัยแล้งในปีนี้